วัสดีค่ะวันนี้เรามาพบกับเนื้อหาสาระการเรียนรู้ในหัวข้อเรื่องพฤติกรรมของสัตว์นักเรียนเคยสงสัยไหมว่าสัตว์ที่เราเจอหรือสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงเนี่ยมันจะแสดงพฤติกรรมต่างๆให้เราได้เห็นอยู่เสมอใช่ไหมล่ะคะถ้านักเรียนสงสัยเรามาเข้าเนื้อหากันเลยนะคะก่อนอื่นนะคะเรามาดูความหมายของพฤติกรรมก็คือกิริยาของสิ่งมีชีวิตที่แสดงออกมาเพื่อตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่มากระตุ้นเช่นการอพยพการเกี่ยวพาราสีการหาอาหารการต่อสู้เป็นต้นค่ะมีพฤติกรรมแล้วก็ต้องมีสิ่งเร้าก็คือสัญญาณหรือการเปลี่ยนแปลงที่มีผลต่อกิจกรรมของสิ่งมีชีวิตโดยทั่วๆไปจะแบ่งออกเป็น2ชนิดค่ะ1นะคะสิ่งเร้าภายในร่างกายได้แก่ฮอร์โมนเอนไซม์ความหิวความเครียด2สิ่งเร้าภายนอกร่างกายได้แก่แสงสีเสียงอุณหภูมิน้ำค่ะต่อมานะคะเรามาดูกลไกการเกิดพฤติกรรมจะมี2ข้อค่ะ1. วิธีการศึกษาทางสรีรวิทยามีจุดมุ่งหมายเพื่ออธิบายพฤติกรรมในรูปแบบกลไกการทำงานของระบบประสาท 2. วิธีการทางจิตวิทยาเป็นการศึกษาถึงผลวิจัยต่างๆรอบตัวและปัจจัยภายในร่างกายที่มีผลต่อการพัฒนาและการแสดงออกของพฤติกรรมที่สามารถมองเห็นได้ค่ะเรามาดูประเภทของพฤติกรรมจะแบ่งออกเป็น2ประเภทค่ะ 1. พฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิด 2. พฤติกรรมการเรียนรู้ค่ะเรามาดูประเภทแรกก็คือพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิดเป็นพฤติกรรมที่มีการถ่ายทอดทางพันธุกรรมไม่ได้เกิดจากการเรียนรู้ผลที่ได้ก็คือพบในมากพบในสัตว์ที่มีวิวัฒนาการต่ำมีลักษณะเฉพาะของแต่ละตัวแบ่งเป็น3แบบค่ะ 1. orientation 2. reflex 3. reflex ต่อเนื่องค่ะ 1. orientation เป็นพฤติกรรมที่มีการจัดวางร่างกายให้อยู่ในสภาวะที่เหมาะสมแบ่งเป็น2 1. การเคลื่อนที่แบบ kinesis 2. การเคลื่อนที่แบบ texis เรามาดูอันแรกก่อนนะคะก็คือการเคลื่อนที่แบบ kinesis เป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่ไม่แน่นอนพบในพวกโปรโตซัวที่ระบบประสาทยังไม่เจริญดีเช่นการเคลื่อนที่ของพารามิเซียมการเคลื่อนที่ของแมลงสาบค่ะแบบที่2ก็คือการเคลื่อนที่แบบเทสซิสเป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่มีทิศทางที่แน่นอนพบในสิ่งมีชีวิตที่มีระบบประสาทเจริญดีเช่นการเคลื่อนที่เข้าหาแสงของยูกรีนาหรือแมงเม่าหรือการเคลื่อนที่ของผีเสื้อกลางคืนที่ทำมุม80องศาค่ะ3นะคะรีแฟลกต่อเนื่องเป็นพฤติกรรมแบบรีแฟลกย่อยๆหลายพฤติกรรมเช่นการชักใยของแมงมุมการดูดนมของทารกและการเกี่ยวพาราสีค่ะ2นะคะพฤติกรรมการเรียนรู้เป็นพฤติกรรมที่อาศัยประสบการณ์ในอดีตทำให้สภาพแวดล้อมมีการเปลี่ยนแปลงพบในสัตว์ที่มีวิวัฒนาการของระบบประสาทเจริญดีมีวิวัฒนาการสูงจึงมีความซับซ้อนขึ้นตามไปด้วยค่ะแบ่งออกเป็น5แบบ 1. ความเคยชิน 2. การฝังใจ 3. การมีเงื่อนไข 4. การลองผิดลองถูก 5. การใช้เหตุผลค่ะ 1. ความเคยชินเป็นพฤติกรรมที่มีการลดการตอบสนองต่อสิ่งเร้าเมื่อเจอสิ่งเร้าบ่อยๆขึ้นเรียนรู้แล้วว่าสิ่งเร้านั้นไม่เป็นอันตรายเช่นนกไม่สนใจผลรายการในนาข้าวหรือสุนัขเลิกเห่าเครื่องบิน 2. การฝังใจเป็นพฤติกรรมที่มีการตอบสนองในช่วงแรกของชีวิตเช่นลูกเป็ดจะเดินตามแม่เป็ดอยู่เสมอและปลาแซลมอนเนี่ยมันจะได้กลิ่นแล้วก็ไปวางไข่ที่เดิมค่ะ 3. การมีเงื่อนไขจะเป็นพฤติกรรมที่มีการตอบสนองโดยใช้สิ่งเร้าแท้และสิ่งเร้าไม่แท้เมื่อเวลาผ่านไปการตอบสนองสิ่งเร้าไม่แท้จะเกิดขึ้นเช่นการสั่นกระดิ่งเรียกสุนัขมากินข้าว 4. การลองผิดลองถูกเป็นพฤติกรรมที่สัตว์จะลองตอบสนองต่อสิ่งเร้าในหลายๆแบบจนเกิดการเรียนรู้ว่าสิ่งนั้นไม่ดีต่อตนเองเช่นการเคลื่อนที่ของไส้เดือนในรูปตัวที
และ 5. การใช้เหตุผลเป็นพฤติกรรมขั้นสูงสุดในการเรียนรู้ โดยสัตว์จะลองตอบสนองต่อสิ่งเร้าโดยใช้สติปัญญา เช่น ลิงสามารถเอากล่องมาต่อกันขึ้นไปเพื่อหยิบกล้วยที่อยู่สูงค่ะทุกคนก็หายสงสัยใช่ไหมล่ะคะว่าสัตว์เนี่ยแสดงพฤติกรรมได้อย่างไรสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ